เราจะแยกนะคะไข่แดงไข่ขาวไข่เบอร์2อุณหภูมิห้อง6ฟองค่ะส่วนผสมแรกนะคะจะมีนมค่ะนมรสจืดธรรมดาเนี่ยราคา100 ml ใส่ลงไปแล้วก็จะมีเนยจืดนะคะเนยจืดเนี่ยประมาณ95 กรัมเราจะเอาไปตั้งไฟค่ะตั้งไฟแค่เนยเขาละลายเท่านั้นเองตัวนี้คือเนยนะคะกับนมที่เราละลายมาเสร็จเรียบร้อยเขาก็ยังอุ่นๆมีฟองขึ้นอยู่เลยค่ะซึ่งเราจะใส่ไปตอนนี้เลยใส่เป็นแบบนี้เลยนะคะเราจะค่อยๆเทใส่ลงไปนะคะเราก็จะคนไข่ไปด้วยแบบนี้เร็วๆวานิลาค่ะใครมีวานิลาน้ำนะคะใส่ลงไปใครมีวานิลาผงก็ใส่ลงไปแป้งจะเป็นแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ส่วนตัวปีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์1 ถ้วยตวงนะคะแล้วเราก็จะคนแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาเค้กส่วนนี้ค่ะพักเอาไว้ไข่ขาว6 ฟองจะเอามาตีให้เป็นฟองหยาบก่อนตอนนี้นะคะเราอุ่นเตาอบแล้วนะที่ไฟ150 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมตีให้เป็นฟองหยาบๆนะหลังจากที่เป็นฟองหยาบแล้วนะคะบีบมะนาวน้ำมะนาวลงไปค่ะประมาณ1 ช้อนชาหรือใส่ครีมออฟทาท่าลงไปก็ได้1 ช้อนชาดีต่อและค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะน้ำตาลทรายเนี่ยแหละค่ะครึ่งถ้วยตวงเดี๋ยวเราตีแค่ให้เขาตั้งยอดแค่นี้เองค่ะแค่นี้นะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเทไข่เราเนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปค่อยๆเทนะคะใส่ลงไปนิดนึงก่อนแล้วเราก็คนค่อยๆคนนะคนแบบนี้นะเนี่ยคือให้เค้กเขาเข้ากันอะไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเขาเป็นไตนะคะใครที่อบแล้วเค้กเป็นไตก็มีสาเหตุมาจากการคนเค้กไม่เข้ากันนี่เขาจะได้เนื้อแบบนี้นะอ่ะเสร็จแล้วค่ะเราอุ่นเตาอบไว้แล้วนะคะไฟ150 องศาไฟบนล่างนะคะไม่เปิดพัดลมก่อนล่วงหน้าก่อนแล้ว5 นาทีนะอย่าลืมนะพิมพ์ค่ะพิมพ์มีนาใช้20 เซนคูณ20 เซนและกุกระดาษไขด้วยไม่ทาน้ำมันนะห้ามทาอะไรเลยเพราะว่าเวลาอบเนี่ยเขาจะใช้ความติดนะคะไต่ขึ้นมาไต่เค้กขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะเทลงไปแบบนี้ค่ะเอาแบบนี้นะแล้วก็จะอบแบบรองน้ำนะคะเคาะก่อนน่าจะออกมาไม่เนียนด้วยซ้ำอันเนี้ยเพราะว่ามีนาขี้เกียจไล่ฟองอากาศมันจะมีเทคนิคในการไล่ฟองอากาศอะนะไม่ไล่เลยเอาแค่นี้ละค่ะ
ง่ายๆน้ำร้อนนะคะเนี่ยค่ะน้ำที่เราต้มแล้วค่ะต้มเดือดอะค่ะแล้วก็เอามาใส่เราจะใส่ไปประมาณ1เซนอบที่ไฟ150องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบยาวไปค่ะจนเค้กเขาไต่ขึ้นมาอบนะคะ60นาทีหลังจากนั้นอย่าเพิ่งเอาออกจากเตานะคาไว้ในเตาค่ะจนเค้กเขาอุ่นๆมันก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้ละค่ะก็คือตามนั่นแหละเนี่ยยืยเดี๋ยวตัดนะคะไข่ไต้หวันเนื้อแบบนี้นุ่มๆละมุนค่ะถึงจะยุบเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะโฮมเมดได้อยู่เนื้อในลองทำดูนะคะเค้กไข่ไต้หวันทำไม่ยากค่ะแต่ว่าอยู่ที่การอบเท่านั้นเองอบให้ครบ60นาทีนะคะ60-65นาทีอย่าเพิ่งเอาออกมานะถ้าเอาออกมาเลยอาจจะอยู่ได้จ้าดูเอาเองแล้วกันนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะเค้กไข่ไต้หวันทำให้แล้วนะคะเนื้อนุ่มละมุนจริงเลยดูเองแล้วกัน